จะมารีวิวรถไฟชั้น1ประเทศอิตาลีบ้างรถไฟออกแล้วครับโคตรตรงเวลาก็เดี๋ยวรอบนี้ครับเราหลังจากที่เราเคยรีวิวรถไฟชั้น1ประเทศไทยนะครับตอนนี้จะมารีวิวรถไฟชั้น1ประเทศอิตาลีบ้างนะครับตอนนี้อยู่เมืองชายแดนนะครับชื่อว่าเวนติมิลถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับเวนติมิลเนี่ยจะเดินทางไปที่มิลานโนหรือว่ามิลานจะเป็นรถไฟชั้น1นั่งเข้าไปแต่เมื่อกี้เราขับขึ้นมาเนี่ยตรงนั้นก็จะมีทหารมีตำรวจแบบเยอะมากแล้วเขาก็จะมาขอตรวจพาสปอร์ตขอตรวจวัคซีนว่าเราฉีดวัคซีนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะเข้าไปในตัวเมืองเนี่ยก็ค่อนข้างละเอียดนิดนึงตั๋วของรถไฟชั้น1ของอิตาลีเนี่ยจะราคาถูกกว่าของฝรั่งเศสเยอะมากแต่ที่ผมงงอยู่ตอนนี้คือเสียงอี๊ดอะไรเนี่ยที่ทุกคนได้ยินเนี่ย ซึ่งรถไฟของอิตาลีจะชื่อว่า Trenitalia ถ้าผมอ่านออกเสียงผิดขออภัยอีกครั้งโอเคแล้วเดี๋ยวเรารอขึ้นไปดูบนเครื่องกันว่ามันมีอะไรบ้างเมื่อกี้จะไปเข้าห้องน้ำครับก็เลยบอกเขาว่าขออนุญาตไปได้ไหมครับว่าเขาอยู่ตรงหน้าทางขึ้นเลยกลัวกลับมาแล้วเขาไม่ให้เข้ากลัวโดนตรวจอีกรอบที่นี่ตำรวจเยอะมากนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นชายแดนแล้วก็นี่คือสถานีเขาโล่งมากนั่นน่าจะเป็นเพราะว่าเป็นเมืองชายแดนนี่แหละก็คือง่ายๆเป็นเมืองแบบอารมณ์ประมาณว่าเมืองชนบทที่อยู่ติดชายแดนเลยติดชายแดนฝรั่งเศสนะครับที่นี่อย่างที่ทุกคนเห็นนะสถานีของเขาที่เนี่ยก็จะมีความเป็นแบบขนส่งบ้านเราก็จะแบบเรียบๆง่ายๆไม่มีอะไรเยอะมากนะฮะตำรวจเยอะนะครับมีคาเฟ่ที่หนึ่งแต่เดี๋ยวผมจะไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวแวะคาเฟ่ด้วยส่วนห้องน้ำปิดเหรอทำความสะอาดอยู่ซะอย่างนั้นอันนี้เดี๋ยวผมเทียบให้ดูนะครับที่เห็นตรงหน้าทุกคนนะครับนี่คือรถไฟฝรั่งเศสนะครับจะค่อนข้างภายนอกค่อนข้างใหม่เนาะมีการตกแต่งนู่นนั่นนี่นะฮะดูสวยงามแต่ฝั่งขวานะครับนี่คือรถไฟของอิตาลีนะครับจะมีตัวภายนอกของรถเนี่ยจะดูเก่ากว่าแต่เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าโอเคไหมแล้วก็รถไฟอิตาลีเนี่ยจะเป็นชั้นเดียวแต่ว่าเพดานมันจะสูงแต่รถไฟของฝรั่งเศสเนี่ยมันจะเป็นที่นั่ง2ชั้นมันจะมีชั้น2ด้วยมีชั้นบนกับชั้นล่างแล้วก็ตัวรถเนี่ยก็จะสูงกว่านะฮะอันนี้คือตั๋วนะครับตั๋วที่ได้มาเนี่ยจะเป็นe-ticket นะฮะแล้วก็จะมี QR code คิดว่าก็อาจจะตรวจบนเครื่องบนรถไฟนะครับแล้วก็ราคานะครับ29.9 ยูโรนะครับสำหรับ First Class นะฮะก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกกว่าฝรั่งเศสเยอะมากในขณะที่ตอนที่ผมนั่งรถไฟของฝรั่งเศสเนี่ยราคานะครับประมาณคนละ 5,000 ที่เป็นชั้น1นะ First Class แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามันก็นั่งไกลกว่าเพราะว่ามันนั่งตั้งแต่ปารีสเนี่ยมาลงที่นิสนะครับซึ่งระยะทางมันค่อนข้างไกลแต่จากเนี่ยไปมิลานโนเนี่ยแค่ประมาณ4ชั่วโมงเท่านั้นเองจากตรงนู้น6ชั่วโมงก็เดี๋ยวก็ต้องไปดูเพราะว่าช่วงเราจองของฝรั่งเศสอาจจะแพงก็ได้เพราะฝรั่งเศสเนี่ยราคามัน flexible มากช่วงคนนิยมมากตั๋วก็จะแพงอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวรอดูว่าบนรถเป็นยังไงขึ้นมาบนรถแล้วครับก็ที่นั่งค่อนข้างกว้างขวางนะครับตรงนี้อาจจะให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ1มีโต๊ะกลางครับเราจองแบบว่าเป็น2ที่นั่งหันหน้าเข้าหากันนะครับแต่ถ้ามาเป็นครอบครัวใหญ่ก็อาจจะจองเป็นที่นั่งอย่างนี้ก็ได้มี4ที่มีที่วางของข้างบนนะครับส่วนกระเป๋านะครับต้องแอบแทรกตามช่องอย่างเงี้ยแทรกเข้าไปตรงนี้ก็ยืดออกมาได้อีกนะฝั่งนู้นก็สามารถที่จะยืดออกมาได้โอเคในนี้จะมีที่ทิ้งขยะนะครับใส่กระป๋องใส่น้ำมีปลั๊กอยู่ตรงนี้ไว้สำหรับชาร์จมือถือแล็ปท็อปต่างๆตรงนี้มีช่องระบายอากาศไม่ได้ใหม่มากแต่ว่าก็ไม่ได้เก่าซะทีเดียวนะแล้วก็เอนได้ไหมใช่ไหมมันจะมีตรงนี้ให้จับซึ่งใช้ยังไงวะใช้ทำอะไรครับนี่ไม่รู้ครับแล้วก็ถ้าไปห้องตรงนู้นเนี่ยตึกตรงนู้นเนี่ยก็จะมีเราก็จะเห็นว่ามันมีที่สำหรับใส่เขาเรียกว่าจักรยานแต่ว่าจักรยานไม่ได้นะแล้วก็มีที่ล็อกเลยเดี๋ยวพาไปดูแล้วก็นอกจากจักรยานเนี่ยก็จะมีที่เป็นไว้สำหรับคนพิการเก้าอี้รถเข็นนะฮะก็มีครบโอเคห้องน้ำมีนะครับห้องน้ำค่อนข้างเก่านะก็เดี๋ยวพาไปดูอีกทีนึงคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าตอนนั่งจริงเนี่ยเป็นยังไงมีห้องอาหารไหมหรือไม่มีเลยทุกคนครับรถไฟออกแล้วครับโคตรตรงเวลาตอนนี้เป็นเวลา 11:03 นาทีรถไฟขยับทันทีครับ 11:03 ปุ๊บออกปั๊บแล้วก็รถชั้น1ของเราครับโล่งมากไม่มีใครเลยเดาว่าเขาน่าจะขึ้นระหว่างทางมากกว่าจะพาไปดูห้องน้ำก็หน้าตาประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอีกห้องนึงอันนี้น่าจะเป็นชั้น2นี่เป็นที่ล็อกจักรยานนะเราสามารถจักรยานมาแล้วก็ล็อกอย่างเงี้ยได้แล้วก็นี่เป็นที่ล็อกสำหรับคนพิการ
สรุปคือรถเขามีร้านค้าเหมือนกันนะแต่ปิดแล้วก็มีจุดที่สามารถนั่งนะฮะนั่งกินข้าวแล้วก็ดูวิวซึ่งตอนนี้ไม่มีวิวนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยววิวน่าจะมาทุกท่านครับสรุปอัปเดตล่าสุดนะครับเกาะเอนได้นะครับคือไอ้ตุ่มๆเมื่อกี้ที่ผมไม่รู้อะดึงดันมันขึ้นนี่แล้วขยับเห็นปะเอนได้จะเล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้นะมีผู้หญิงนะครับน่าจะเป็นคนอิตาเลียนนั่นแหละหรือคนฝรั่งเศสไม่รู้เขาเข้ามาบอกว่าเขานั่งที่เราก็ไปมั่นใจใส่ไม่ใช่ฉันอยู่คือที่นั่งกันเดียวกันแต่ว่ามันคนละตู้เราบอกว่านี่คือตู้หนึ่งเขาบอกไม่ใช่นี่คือตู้สองนี่คือที่เขานี่ก็เลยแบบเดินไปดูตู้หนึ่งสรุปมีที่นั่งจริงๆก็คือเรานั่งผิดแต่ว่าเราบอกเขาว่าขอสลับเลยได้ไหมเพราะว่าของเราเยอะมากอะไรเงี้ยเราแบบถ้าจะต้องมูฟอีกรอบนึงเนี่ยเขาก็โอเคถามว่าเราไปไหนบอกไปมิลานเขาคงแบบเป็นจุดหมายเดียวกันพอเป็นจุดหมายเดียวกันเขาก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวฉันไปนั่งนู่นกันจบเดี๋ยวรอดูว่าจะมีคนมานั่งตรงนี้อีกไหมเนี่ยครับทุกคนเขาจะมีรถมาขายของด้วยนะครับขายของแบบเป็นรถเข็นนะแต่จริงๆตรงเมื่อกี้มีที่ขายของนะแต่เปลี่ยนมาเป็นรถเข็นแทนเข็นไปแล้วผ่านไปเรียบร้อยแล้วที่ทุกคนเห็นนะฮะนี่ก็คือบ้านเมืองในอิตาลีครับที่เป็นทางผ่านเราก็น่าจะเป็นแบบอารมณ์แบบชนบทนิดนึงนะคนก็จะเห็นว่าแบบมันจะไม่ได้บ้านส่วนไหนเขาจะสร้างเรียบๆนะครับแล้วก็เป็นสีที่ดูเอกลักษณ์ก็คือประตูหน้าต่างอะไรประมาณนี้มันจะไม่ได้มีแบบศิลปะแบบดูโคติกหรือว่าแบบในยุคต่างๆที่เหมือนฝรั่งเศสอะไรเงี้ยทุกอย่างก็จะดูเรียบๆไปหมดตอนนี้เราจอดที่สถานีใหญ่นะครับน่าจะชื่อเมืองว่าจิโนวาหรือจิโนอะประมาณนี้ส่วนป้ายนะครับเป็นป้ายแบบไซไฟครับแบบหนังไซไฟก็จะแบบปึ๊บน้องเขากำลังลุ้นอยู่นะครับว่าจะมีคนมานั่งที่เราเพราะว่าเราแลกมาตอนนี้คิดว่าเหลือแค่2สถานีนะครับตรงนี้เมืองที่ชื่อว่าเฮล่าถ้าอ่านไม่ผิดขออภัยผ่านเมืองนี้ไปก็จะเหลืออีกเมืองหนึ่งแล้วก็จะถึงที่มิลานโนก็ข้อดีของการนั่งรถไฟจะได้เห็นสภาพบ้านเมืองของแต่ละเขตเนาะอย่างตรงนี้ก็น่าจะเป็นออกแนวชนบทเลยเพราะว่าดูบ้านๆพื้นที่เก่าๆโอเคครับตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะฮะตรงเวลามากก็เดี๋ยวเราจะลงแล้วนะครับตอนนี้อยู่เข้ามาในเมืองมิลานโนแล้วนะครับหรือว่าเมืองมิลานเองและแล้วก็มาถึงที่อิตาลีมิลานโนเรียบร้อยครับแล้วก็อยู่สถานีรถไฟมิลานโนนะครับของประเทศอิตาลีเป็นการรีวิวรถไฟชั้น1จริงๆชั้น2ก็นั่งสบายนะเมื่อกี้เห็นอยู่แต่แค่ที่มันแคบกว่าแค่นั้นเองแล้วก็คนไม่เยอะครับวิวข้างทางก็จะได้เห็นแบบชนบทข้างทางต่างๆนะในประเทศอิตาลีด้วยนะครับรถไฟค่อนข้างเก่านะครับแต่ก็สะอาดนะไม่ได้สกปรกอะไรแล้วก็ที่นั่งถือว่าโอเคเลยนะฮะอาจจะไม่ได้ดีเท่าของฝรั่งเศสที่เราเคยนั่งมานะแต่ถือว่าเวิร์กมากแล้วก็ไม่มี Wi-Fi นะก็ตามราคาเนาะอันนี้นะครับรถไฟที่เราเห็นที่เรานั่งมาเนี้ยมันจะเก่าๆแต่ฝั่งนู้นเป็นรถไฟใหม่แต่ว่าเราไม่สามารถตัดสินรถไฟอิตาลีได้ด้วยรถไฟนี้นะครับเพราะว่าฝั่งนี้มันเป็นรถใหม่แต่รถใหม่น่าจะวิ่งในตัวเมืองนี่เดานะระหว่างเมืองไม่ได้วิ่งออกนอกเมืองอย่างนี้วิ่งออกนอกเมืองเราก็นั่งรถไฟมาลงมิลานโนแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกันนะว่านี่คือหนึ่งในเมืองที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแห่งเมืองแห่งแฟชั่นเป็นหนึ่งในเมืองที่เจริญที่สุดของอิตาลีนะฮะเพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันคือผมเคยมาอิตาลีแล้วแต่ว่ายังไม่เคยมามิลานก็เดี๋ยวไปดูกันว่าในเมืองเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างต้องบอกว่าสถานีรถไฟเขาค่อนข้างยิ่งใหญ่นะครับมีไปหลากหลายที่มากมีตั้งแต่ไปโรม่าโทริโนไปโบโลญญาเทียบนะฮะเดี๋ยวเราจะไปที่พักก่อนครับเราพักจองที่พักไปใกล้ๆตรงนี้เลยนะไปโอ้โหทุกคนนี่แค่โถงหน้าสถานีรถไฟยังโคตรยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วตรงกลางเนี่ยครับออกมาจากสถานีครับก็ได้เจอวงเวียนแบบนี้ว้าวโหสวยมากบ้านเมืองคุมโทนโรงแรมเราอยู่ปีกนี้นะฮะใกล้ๆเลยเพราะว่าผมตั้งใจจองไว้แบบไม่ต้องไปไหนไกลข้างหน้าสถานีรถไฟครับมีรถทหารสแตนด์บายอยู่แล้วก็มีแอปเปิลลูกใหญ่ที่เหมือนเน่าแล้วก็ซึ่งดูไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับบริษัท Apple
โรงแรมอยู่นี่เลยครับใกล้มากหน้าสถานีอยู่ติดกับเมโทรทางลงใต้ดินด้วยนะครับก็เดินทางสะดวกแล้วเลยเลือกตรงนี้เลยเป็นศูนย์เวลาย้ายเมืองใหญ่เนี่ยจะได้ย้ายง่ายๆถึงแล้วครับเย่ห้องเรานะครับ4-1เจอแล้วโอ้นี่ห้องแบบประตูนี่ฝังเข้าไปข้างในยังกับแบบว่าประตูลับนั่นแหละครับเปิดไฟและนี่ครับห้องโอเคเป็นสีแดงสวยงามเปิดดูวิวเท่าหน่อยโอ้เห็นวิวเมืองด้วยเห็นวิวหน้าสถานีรถไฟกลางนะครับโอเคเดี๋ยวเราเก็บของกันแป๊บหนึ่งโอเคเราจะไปย่านกลางเมืองนะครับจุดสำคัญก็คือมันจะมีดูโอโมก็เป็นโซนที่ใครมามิลานก็ต้องไปเพราะจะมีแหล่งช้อปปิ้งเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงความเจริญที่นี่แล้วก็ตั๋วรถไฟใต้ดินฮะเราไม่เคยขึ้นรถไฟใต้ดินที่นี่นะครับคือเราใช้ประสบการณ์เก่าล้วนๆว่าขึ้นมาเยอะก็คือมาถึงก็มั่วหน้างานได้เลยไปดูกันตู้นู้นว่างเยอะกว่าถึงละป้ากดเข้าให้อันแรกอยู่แล้วปะไม่ใช่อันแรกมัน ordinary 3 โซนนะก็ปกติมันใช้ได้แค่ M1 หรือ M3 เลยเหรอMI1 ไม่รู้มั่วๆนะครับเสียตังค์แล้วไปบัตรนี่เนี่ย printing ticketปริ้นมาแล้วฮะเพื่อจะปุ๊บไหนข้างล่างนี่ก็ไปยื่นข้างหน้าทำไมเฮ้ยแต่ว่าตั๋วสวยอันนี้อะไรของใครของเราล่วงเหรอไม่ใช่หน้าตาตั๋วเป็นอย่างนี้นะครับโอเครถไฟใต้ดินที่นี่ก็คล้ายๆบ้านเรานะแล้วก็กว้างแล้วก็สะอาดด้วยดูหรูหราไฮโซใช่คนแต่งตัวดีมากดูแบบทุกคนแต่งตัวดูแฟชั่นมากต่างจากปารีสมากคือที่สังเกตเนี่ยเราจะเห็นว่าคนเขาดูแบบมีสไตล์อ่ะเป็นแบบแฟชั่นนิสต้าพอสมควรแต่งตัวใช้แบรนด์เนมด้วยแล้วก็ย่านนี้ก็จะมีแบบพวกร้านแบรนด์ร้านอะไรต่างๆนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะเดินไปจนถึงดูโอโมนะฮะตอนนี้5 โมงเย็นแล้วนะครับเรามาถึงตรงโซนที่เรียกว่าดูโอโมแล้วมันเป็นเหมือนแบบที่ช้อปปิ้งมีร้านอาหารเป็นแต่ว่าเป็นอินดอร์แล้วก็สวยมากเพราะว่ามองขึ้นไปข้างบนเป็นอย่างนี้คือในนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าเขาทำเป็นหลังคาครอบนะฮะแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการมากนะฮะจะสังเกตว่าข้างบนเนี่ยเขาขึงตะข่ายผมเดาว่าไว้กันนกบินนกจะได้ไม่ต้องเข้ามาข้างในให้มันสกปรกนะถ้าเดินทะลุออกมาครับจะพบกับนี่ครับวิหารดูโอโมหนึ่งในเขาเรียกว่าสุดยอดแลนด์มาร์คของมิลานที่ใครๆก็ต้องมาแล้วก็ต้องมาที่นี่สิโอ้โคตรอลังการสวยจริงสร้างได้ไงวะแบบละเอียดมาก I came to Philadelphia with a ride in my handสิ่งหนึ่งนะฮะที่เห็นในมิลานเนี่ยก็คือความคลาสสิกเนาะความยิ่งใหญ่ความสวยงามของสถานที่นะครับแล้วก็คนที่นี่แต่งตัวแบบโอ้โหสุดมากผู้หญิงก็คือจะใส่ชุดแบบสีสันสมกับเป็นเมืองแห่งแฟชั่นจริงๆแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวนะฮะก็อย่างที่เราเห็นนะฮะเป็นที่ช้อปปิ้งเนาะเวลาคนมามิลานเนี่ยครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมาเที่ยวด้วยแล้วก็มาส่วนใหญ่มาช้อปปิ้งเพราะว่าแบรนด์เนมเนี่ยมีเยอะมากมีแบบครบทุกแบรนด์เลยนะฮะที่เป็นแบรนด์ดังๆระดับโลกของยุโรปอะไรเงี้ยว้าวอ่ะถึงได้มาเห็นแบบสถาปัตยกรรมอะไรทุกอย่างยิ่งใหญ่มากนี่ครับนี่คือมิลานโนมาถึงอิตาลีทั้งทีนะครับก็ต้องกินร้านอาหารไทยสิครับคุณนี่เอาข้างในอุ่นๆหรือข้างนอกหนาวๆเป็นร้านอาหารไทยที่ไม่ดูเป็นร้านอาหารเท่าไหร่เจ้าของร้านเป็นคนอิตาลีแต่พูดภาษาไทยงงเลยเราพูดภาษาไทยแต่เราเฉยเลยเป็นร้านอาหารไทยก็ต้องรู้ดิเหรอดูเป็นแบบนักศึกษามานั่งทำงานอะดูเป็นแบบเหมือนร้านแถวหน้ามออะไรเงี้ยจะบอกว่าราคาร้านนี้มันถูกมากแต่ว่ายังไม่รู้ขนาดนะข้าวผัดกะเพราหมูไก่เนี่ย8 ยูโรคือโคตรถูกผัดไทย8 ยูโรผัดวุ้นเส้น7 ยูโรข้าวผัดกุ้ง7 ยูโรเฮ้ยมันถูกมากเลยมาแล้วนะครับ
นะครับอาหารมาดูกันหน้าตานี่คือผัดกะเพราของอิตาลีไม่รู้ว่าคนทำเป็นคนอิตาลีหรือคนไทยนะส่วนนี้คือข้าวผัดไม่ใส่ผักนะครับของผมเองดูเป็นข้าวผัดเด็กมากๆนะครับแต่ก็นั่นแหละครับร้านอาหารไทยที่พนักงานทุกคนเป็นคนอิตาลีหมดนะครับยกเว้นแม่ครัวไม่รู้ว่าเป็นคนอะไรแต่ข้าวผัดก็ดูน่ากินอยู่นะเขาน่าจะใส่นี่แน่เลยซีอิ๊วหรืออะไรอย่างเงี้ยผัดกับซีอิ๊วอะไปเด็ดเนี่ยหอมอยู่ต้องใช้ได้นะเดี๋ยวลองกะเพรานิดนึงครับอันนี้เดาว่าน่าจะไม่เผ็ดเลยอันนี้กะเพราเนี่ยเฮ้ยโอเคนะเผ็ดนิดนี่ฮะอันนี้ต้มยำกุ้งชิมเลยแล้วกันเน้นเดลโลกะทิเผ็ดนิดน้อยมากออกแนวแบบกะทิมากกว่าเครื่องปรุงเขาน่าจะไม่ครบแล้วก็อาจจะเป็นรสชาติที่ขายคนอิตาลีด้วยกันก็ถือว่าใช้ได้นะอร่อยเลยถ้าใครเบื่อหิวอย่างเงี้ยมาเที่ยวอิตาลีก็มาลองได้ชื่อร้านว่ากินดิบ้านไทย KINDII BAANTHAI นั่นแหละประมาณนั้น